ใส่แล้วตั้งใจทำอาหารอร่อยแต่เกิดผลอย่างนั้น 설교에서도 그런 일이 일어날 수 있습니다. น่าจะเกี่ยวข้องกับการเทศนาของเราด้วยครับ 여러분들이 정성껏 설교를 준비했습니다. ผู้รับใช้แต่ละคนใช่ไหมครับเตรียมคำเทศนาดี 그리고 열심히 여러분들이 설교를 전달했습니다. แล้วแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าให้แก่พี่น้องในคริสตจักร 그런데 교회가 더 부흥하는 게 아니라 더 어려워질 수 있습니다. แถมคริสตจักรไม่เติบโตนะเกิดปัญหามากกว่าเดิมเกิดอะไรขึ้น 왜 그런 일이 일어날까요? ทำไมครับ 아내의 요리부터 한번 점검을 해보겠습니다. เราน่าจะนะครับเช็คว่าวิธีการที่ภรรยาเตรียมอาหาร 아내가 정성껏 요리를 준비해서 식구들을 먹이는 데는 문제가 없었습니다. ไม่มีปัญหาการเตรียมทำอาหารครับ 노력의 문제가 있는 것이 아니라 ไม่เกี่ยวกับความพยายามของเขา 음식의 재료의 문제가 있었던 เกี่ย 것입니다. วกับวัตถุนะครับ 요즘 우리 한국에서는 음식의 재료 때문에 말이 많습니다. ทุกวันนี้ที่เกาหลีนะครับเกิดปัญหาเกี่ยวกับวัตถุอาหารครับ 인스턴트 식품이 너무 많은 거예요. เพราะว่าเรามีอาหารสำเร็จรูปเยอะแยะ 조리하기가 쉽고 ซื้อแล้วก็รัดใส่ไมโครเวฟแล้วก็กินได้เลยใช่ไหม 먹으면 입에는 맛있습니다. ถูกปาก 그런데 건강에는 별로 안 좋은 ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ 그러다 보니까는 요새 한국에서 그 이름 있는 집이 뭐냐면은 엄마 밥상이라는 이런 제목이 있습니다. ทุกวันนี้นะร้านอาหารนะคิดเรื่องนั้นเขาก็เลยนะครับบอกว่าเราทำอาหารเหมือนที่บ้านนะเหมือนแบบคุณแม่ท 옛날 엄마처럼 좋은 재료를 가지고 이제 음식을 ำคุณ 만듭니다. แม่นั้นเป็นอะไรเลือกวัตถุดีๆใช่ไหมครับ 예, 설교에서도 이런 일이 일어날 수 있습니다. เมื่อเรานะครับเตรียมคำเทศนาต้องคิดเรื่องนี้ด้วย 목사가 성실하게 설교를 ผู้ 준비하고 รับใจพระเจ้าเตรียมคำเทศนาด้วยความสัตย์ซื่อ 열심히 설교를 แล้ว 했지만 ก็เทศนาด้วยความตั้งใจ 만약에 그 재료가 잘못되어 있다면 ถ้าใช้วัตถุไม่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรครับดีไหม 성도들은 그 설교를 듣고 건강해지는 게 아니라 더 병들게 พี่ 되는 น้องมา 것입니다. ฟังคำแบ่งปันของโสโบนะไม่ดีขึ้นฉะนั้นเป็นโรคบ้างไม่สบายบ้าง 오늘 본문 이 에스겔 13장에 나타난 일이 그런 일입니다. เอเสเคียลบทที่ 13 เป็นตัวอย่างครับ 에스겔 시대에 나라가 썩고 망해가고 있었습니다. ในสมัยเอเสเคียลผู้เผยพระวจนะเห็นว่าในประเทศนะครับสลายล่มสลายตรงนี้ล่มสลายนะครับ 경제적으로 부패하고 도덕적으로 타락했습니다. มีนักความนะครับไม่สัตย์ซื่อบ้างแล้วก็นะครับผิดศีลธรรมบ้าง 그럼 이 시대에 설교자가 없었느냐? ในสมัยนั้นไม่มีผู้เทศนาหรือ 많은 설교자들이 있었습니다. มีมากครับ 그런데도 사회가 부패하고 썩었던 แต่ 것입니다. สังคมนั้นนะครับเน่าเปื่อย 왜 그런 일이 일어났을까요? ไม่สดใสขึ้นเกิดทำไม 오늘 2절 말씀에 보면 이런 표현이 나옵니다. ที่เราจะดูข้อที่2นะครับบทที่ 자기 마음대로 예언하는 자에게 말하기를 13เราอ่านข้อ2เชิญครับบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยเจ้าจงเผยพระวจนะกล่าวโทษผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลจงเผยและกล่าวแก่คนเหล่านั้นที่เผยพระวจนะตามลำใจใจของตนว่าจงฟังพระวจนะของพระเจ้าเราจงดูประโยคว่าไงครับเผยพระวจนะตามอำเภอใจของเขา 여러분 설교가 무엇입니까? การเทศนาคืออะไรครับ 설교는 하나님의 말씀을 전하는 것입니다. เผยพระวจนะตามพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ 만약 그 설교에 하나님 말씀이 없다면 그것은 설교가 아닙니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาแต่ไม่เห็นพระวจนะของพระเจ้าเราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นคำเทศนาไหม 어떤 설교가 아주 학문적일 수 있습니다. บางคนนั้นเน้นทฤษฎีหรือวิชาการ 사람의 마음을 감동시킬 수도 있습니다. ให้เราเกิดความประทับใจกับผู้ฟังก็ได้ 그런데 하나님 말씀이 아닐 수 있다는 것입니다. แต่เราต้องคิดว่ามันนะไม่ใช่เป็นพระวจนะของพระเจ้าได้เลย 바로 이것이 설교의 문제입니다. นี่คือปัญหาในการเทศนาครับ 오늘날 많은 설교자들이
하나님보다 사람을 의식합니다. ทุกวันนี้ผู้รับใช้ส่วนใหญ่นะครับคิดพระเจ้ามากกว่าหรือคิดมนุษย์มากกว่าพระเจ้าในการเทศนาครับ 내 설교를 듣고 있는 회중을 더 의식하는 것입니다. เขาสนใจกับผู้ฟังมากกว่าพระเจ้าครับ 그래서 뭔가 그 회중한테 좋은 그런 피드백을 받고 싶은 거죠. อยากได้รับการตอบสนองจากผู้ฟังมากกว่าที่พระเจ้ายอม 그러다 보니까는 회중의 귀에 듣기 좋은 설교를 하게 될 수 있습니다. ก็เลยนะเตรียมคัดเทศนานะครับให้พี่น้องในคริสตจักรนะถูกปากถูกใจ 이거 마치 엄마가 요리를 할 때 건강을 생각하지 않고 입맛만 생각할 수 있기 때문에 เปรียบเทียบว่าไงครับแม่คนหนึ่งเตรียมอาหารนะครับให้สมาชิกครอบครัวถูกปากมากกว่าสุขภาพ 아이가 사탕을 좋아한다 그래서 ลูกคนหนึ่งชอบกินลูกอม 매일 사탕만 주는 엄마는 없습니다. มีคุณแม่นะครับให้ลูกกินลูกอมตลอดวันไหม 사탕은 맛있는지는 모르겠지만 몸에 좋은 것은 ลูก 아니고 อมใช่ไหมครับลูกนะถูกปากแน่นอนแต่คุณแม่นั้นรู้ว่าไงครับถ้ากินลูกอมบ่อยนะมีปัญหาแน่นอน 그 설교에서도 이런 일이 일어날 수 있습니다. ในการเทศนาเกิดเรื่องนี้ก็ได้ 목사님들이 회중의 반응에만 너무 신경을 쓰다 พระ 보면 เจ้าพระเจ้าไม่น่าสนใจการตอบสนองจากพี่น้องในคริสตจักร 하나님 말씀에 귀를 기울이는 것이 아니라 ทำให้เราผู้รับใช้คนนั้นนะไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงจากพระเจ้า 성도들에게 인기 있는 설교를 하게 되는 유혹을 받게 อ 됩니다. ยากจะเลือกนะเรื่องที่พี่น้องชอบฟังก็เลยเทศนานี่เป็นนะครับอันตราย 그것을 오늘 말씀에서 자기 마음대로 예언하는 자라고 얘기한 것입니다. เผยพระวจนะตามอำเภอใจของตน 여러분들은 설교할 때 여러분이 하고 싶은 얘기를 하십니까? 아니면 하나님이 전하고 싶은 얘기를 하시는 겁니까? เมื่อพี่น้องเทศนาตามความรู้สึกหรือความชอบใจของตนหรือตามพระวจนะครับ 3절에 보면 또 이런 말씀이 있습니다. ใจข้อที่สาม 본 것이 없이 자기 신령을 따라 예언하는 어리석은 선지자 이런 표현이 อ่า 나옵니다. นข้อที่สามเชิญครับพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าวิบากแก่ผู้เปิดพระวจนะชอบเขลาผู้ติดตามวิญญาณของตนเองและไม่เคยได้เห็นอะไรเลย 하나님의 말씀을 들은 적이 없는 거예요. ไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่เทศนา 내가 은혜 받은 말씀이 없는 것입니다. ตัวเองไม่ได้รับพระคุณของพระเจ้า 그냥 내 생각에서 설교가 나온 แต่ 것입니다. เทศนาตามความคิดของตนอันตรายครับ 이번 주에 이런 말을 해야 되겠다. ผู้รับใช้คิดว่าวันอาทิตย์ที่จะมาถึงเราจะกล่าวถึงเรื่องนี้ 저 집사의 생각을 좀 고쳐줘야 น่า 되겠다. จะเปลี่ยนความคิดของมัคคณายกคนนั้น 만약 이런 생각이 들어서 설교한다면 ถ้าพี่น้องมีนะครับจุดประสงค์แบบนั้นแล้วเทศนาไม่ถูกต้อง 에스겔 시대의 문제가 바로 이것이었던 นี่ 것입니다. คือปัญหาในสมัยเอเสเคียล 하나님의 음성을 듣지도 않고 ผู้ 자기 เป็นพระว 마음대로 จนะ 얘기하는 것입니다. ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่เขาพูดตามนะอำเภอใจ 6절을 한번 보십시오. พี่น้องดูข้อที่หก 여호와께서 말씀하셨다고 하는 자들이 허탄한 것과 거짓 전궤를 본다 이렇게 말하고 있습니다. เราอ่านข้อ6เชิญครับเขาทั้งหลายเห็นนิมิตเท็จและทำนายอุตสาหเขากล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าในเมื่อพระเจ้ามิได้ทรงใช้เขาไปถึงกระนั้นเขาก็ยังหวังที่จะให้สำเร็จตามถ้อยคำของเขา 그들은 하나님이 보낸 자가 아니다 이렇게 말합니다. เพราะคำเดียวบอกว่าเขาไม่ใช่ว่าคนที่พระเจ้าทรงใช้ไป 7절에도 보면 이런 말씀이 나옵니다. 너희가 말하기를 여호와의 말씀이라 하여도 내가 말한 것이 아니다. 그것을 가르쳐서 허탕한 것이다. 거짓된 전개다. 이렇게 말합니다. เราอ่านข้อ7เชิญครับเจ้าได้เคยเห็นนิมิตเท็จและเคยทำนายมุสาไม่ใช่หรือในเมื่อเจ้ากล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าทางที่เราไม่ได้พูดเลย 오늘날 이런 설교가 많다는 것입니다. ในโลกนี้ครับในประเทศไทยก็ดีเกาหลีก็ดีมีคำเทศนาแบบนี้ครับ 강단위에서는
하나님 말씀이라고 얘기를 하는데 คน 실제로 ส่วนมากรับ 거짓말입니다. ใช้พระเจ้าว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้าแต่ตัวเขาไม่เคยได้รับจากพระเจ้าตามอำเภอใจของเขา 그러니까 에스겔 시대에 문제가 된 것은 바로 이 거짓된 설교자들 때문에 문제가 된 것입니다. ในสมัยเอเสเคียลอะไรเป็นปัญหาครับเพราะผู้เผยพระวจนะเท็จครับ 태국은 좀 어떻습니까? ในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรครับปลอดภัยไหมครับ 오늘날 우리 한국 교회는 지금 이런 위기에 있습니다. คริสตจักรเกาหลีต้องยอมรับนะครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้รับใช้เท็จครับ 7, 80년대에 한국 교회는 엄청난 부흥을 이뤘습니다. 1970 ถึง 1980 ช่วงเวลานั้นครับคริสตจักรเกาหลีนั้นได้รับการเติบโตเยอะครับ 기록에 의하면요 하루에 13개 교회가 세워졌다 그래요. ตามสถิตินะปลุกเปิดคริสตจักรวันละ13 แห่ง 그냥 교회만 개척하면 되는 겁니다. แล้วก็ปลุกเปิดคริสตจักรปุ๊บแล้วก็ได้ผู้เชื่อใหม่มา 이런 교회의 큰 부흥을 경험하면서 목사님들이 설교 준비를 하지 않았습니다. ผู้รับใช้เกาหลีในช่วงเวลานั้นใช่ไหมทศวรรษ 1970 ถึง 1980 นั้นปลุกเปิดคริสตจักรนะครับได้ผู้เชื่อใหม่อัตโนมัติผู้รับใช้พระเจ้าไม่ได้นะครับลงทุนหรือใช้เวลากับเตรียมเทศนา 왜냐하면 설교를 대충 해도 교회가 부흥됐기 때문입니다. เตรียมคำเทศนานะครับธรรมดาเจอผู้เชื่อใหม่เยอะขึ้น 그러면서 한국교회 강단에 에스겔 시대처럼 하나님이 보내지 않았는데도 가서 말하는 사람들이 생기기 시작한 겁니다. ทำให้นะเกิดผู้รับใช้เท็จตามบทที่ 13 นี้เยอะขึ้น 그런데 성도들이 처음에는 몰랐지만 나중에는 이거를 느끼기 시작했습니다. ผู้เชื่อใหม่มาฟังคำเทศนาของโสโบช่วงแรกนั้นเขานะครับยอมรับว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แต่เขาเติบโตขึ้นนิดเขาเริ่มสงสัยว่าผู้รับใช้ของเราเตรียมคำเทศนาจริงหรือเปล่า 마치 처음에는 인스턴트 음식이 맛있었지만 เมื่อเรากินอาหารสำเร็จรูปใช่ไหมช่วงแรกถูกปากใช่ไหม 계속 그것을 먹다가 보니까 แต่กินบ่อยๆเป็นอะไร 고혈압도 생기고 당뇨가 생기고 เกิด 문제가 ปัญ 생깁니다. หาทางสุขภาพใช่ไหมครับเป็นโรคเบาหวานบ้างนะความดันสูงบ้าง 한국교회 성도들이 그런 것이죠. พี่น้องในคริสตจักรเกาหลีนะครับ 목사님의 설교가 진짜인지 가짜인지는 얼른 구분을 못했지만 เขานะครับไม่ได้นะพูดว่าผู้รับใช้ของเราเทศนาดีหรือเทศนาไม่ดีนั้นนะแยกยาก 그 목사님의 설교를 듣고 계속 신앙생활하는 동안에 뭐가 문제가 자꾸 생기기 ข 시작합니다. ณะที่เขานะครับฟังคำเทศนาจากโสโบในคริสตจักรแล้วก็ดำเนินชีวิตหลายปีไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาแย่ลงมากขึ้น 그래서 점점 사람들이 교회를 떠나기 시작했습니다. ในที่สุดกับผู้เชื่อบางคนนั้นไม่ได้มาบอกนะออกจากคริสตจักรไป 지금 한국 교회는 위기입니다. เวลานี้ครับเราพูดตามสถานการณ์เกาหลีว่าไงคริสตจักรเกาหลีเป็นวิกฤต 가난한 신자들이 많아지고 있습니다. มีธรรมิกชนมีชื่อเล่นว่าคานาอันครับ 이거를 거꾸로 하면 안다가 신자입니다. มีเป็นเล่นภาษานะครับว่ามีธรรมิกชนที่ไม่ไปโบสถ์มากยิ่งขึ้นนะแต่ก่อนหน้าโยมไปใช่ไหมทุกวันนี้อยู่เย็นเป็นสุขก็เลยไม่สนใจที่จะไปโบสถ์ 본인은 기독교라고 말하면서 실제 교회는 안 나갑니다. แต่เขาบอกว่าฉันเป็นคริสเตียนแต่ไม่เห็นตัวเขาในคริสตจักรเข้าใจไหมมีแต่ชื่อ 목회자에 대한 신뢰도가 떨어진 것입니다. แล้วก็ไม่ค่อยนะครับไว้ใจกับผู้รับใช้พระเจ้าไม่เหมือนเดิม 또 목사의 말을 신뢰하지 않는 แล้ว 것입니다. ก็ไม่ไว้ใจคำพูดของผู้รับใช้ 이것이 지금 우리 한국 교회가 당하고 있는 큰 ที่ 위기입니다. เป็นวิกฤตคริสตจักรเกาหลีครับ 그런데 그런 상황 속에서도 성장하는 소수의 교회가 있습니다. แม้เป็นอย่างนั้นมีคริสตจักรบางแห่งท่ามกลางคริสตจักรเกาหลีใช่ไหมครับกำลังเติบโตเรื่อย 그런데 그런 교회들의 한결같은 특징은 뭐냐면 바로 이 설교가 살아있다는 ๆค 것입니다. ริสตจักรที่เติบโตในปัจจุบันนี้มีลักษณะพิเศษคือมีการเทศนาที่มีชีวิตชีวา 그걸 이렇게 한번 비유를 해보겠습니다. น่าจะพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ
어떤 사람은 식당을 운영하는데 식당이 잘 안 돼요. มีคนหนึ่งเปิดร้านอาหารแต่เห็นลูกค้ามาไม่เห็น 아, 인테리어가 잘못됐나 보다. 그래서 인테리어를 바꿨습니다. เขาก็เลยคิดว่าน่าจะตกแต่งภายในอีกครั้งก็เลยลงทุนนะตกแต่งภายใน 그래도 식당이 잘 안 돼요. แต่ไม่เห็นลูกค้ามาเพิ่ม 그래서 이번에는 음악을 좀 เขา 바꿔봤습니다. ก็เลยเปลี่ยนดนตรีนะ 아, 그래도 식당이 잘 안 돼요. ไม่เห็นลูกค้ามา 그래서 이번에는 조부모님의 옷, 뭡니까, 이게 옷 차림을 좀 바꿔봤습니다. แล้วก็เจ้าของร้านอาหารเปลี่ยนชุดของพนักงานเขาจะนั้นตัดชุดใหม่ไม่เห็น 근데 식당이 안 돼요. ไม่เห็นลูกค้ามาครับ 무엇이 문제일까요? เขาเรานั่งคิดอะไรเป็นสาเหตุพี่น้องตอบได้ว่าไงครับ อะไรเป็นสาเหตุครับทำไมร้านอาหารไม่เห็นลูกค้ามาอาหาร รสชาติมันนะคะ 음식 맛이 그렇죠. 그렇습니까? 다른 거는 다 바꿨는데 음식만 바꾸지 않은 เจ้า 거죠. ของร้านใช่ไหมครับเปลี่ยนนี่เปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนดนตรีแต่ไม่ได้คิดรสชาติอาหาร 반면에 반대편에 식당이 있었습니다. แล้วก็ร้านตรงกันข้ามนะครับมีร้านอาหารนะครับที่ไม่นะครับเท่าร้านอาหารแห่งนี้ 시골 구석에 유명한 칼국수집이 있습니다. ร้านอาหารอยู่ที่ชนบทแต่นักขนาดเล็กแต่ทำนะฮะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก 건물도 초라하고 위치도 안 좋아요. ดูไม่สวยนะโลเคชั่นทำแลไม่ค่อยดี 메뉴는 칼국수 하나입니다. แต่มีเมนูเดียว 9,000원입니다. 9,000 วอนนะเท่า200 บาท250 บาท 그런데 이 음식을 먹기 위해서 10,000원을 들여서 택시 타고 와서 먹고 또 10,000원을 들여서 택시 타고 갑니다. ลูกค้าบางคนนะขึ้นแท็กซี่นะจ่ายค่าแท็กซี่เที่ยวละไปกลับชนะ20,000 วอนเท่าไหร่ครับ800 บาทนะไม่ใช่600 บาทขึ้นแท็กซี่มากิน 9,000 แล้วกลับบ้าน 그래서 사람들이 왜 여기 찾아올까요? ลูกค้าเหล่านั้นน่ะทำไมล่ะมากินที่นั่นครับ 음식만 때문입니다. เพราะอาหารอร่อย 그런데 목사님들이 교회에서 이런 실수를 하시는 겁니다. ผู้รับใจบางท่านนั้นน่ะผิดพลาดในเรื่องนี้ 우리 교회 예배당이 좀 낡아서 교회가 부흥이 안 돼. คริสตจักรที่เรารับใช้อยู่ไม่เติบโตทำไมขึ้นอยู่กับอาคารนมัสการไหม 우리 교회 앰프가 좀 안 좋아서 교회가 หรือ 부흥이 ระบบ 안 돼. เสียงน่าลงทุนดีไหม 우리 교회 위치가 좀 안 좋아서 หรือ 교회가 ทำเล 부흥이 ของค 안 ริส 돼. ตจักรอยู่ที่ชนบทก็เลยไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า 그래서 많은 목사님이 설교만 놔두고 다 바꾸려고 그래요. ผู้รับใช้หลายคนสนใจเปลี่ยนเยอะแยะนอกจากการเทศนา 근데 문제의 본질은 그게 아닌 겁니다. สาระสำคัญนั้นอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่การเทศนา 목사님의 설교가 바뀌지 않았기 때문에 문제가 되는 것입니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาเหมือนเดิมไม่เห็นพี่น้องมาเพิ่ม 제가 처음 목회를 시작한 것은 농촌교회에서 목회를 시작했습니다. พูดไปแล้วใช่ไหมครับข้าพเจ้ารับเชิญไปเป็นสบคริสตจักรเล็กอยู่ที่ชนบทใช่ไหมครับ 학생하고 애들하고 다 모아서 20명밖에 안 되는 교회였습니다. มีพี่น้องรับนมัสการแค่20ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนักเรียนครับ 그 교회가 조금 더 성장해서 한 40명까지 됐습니다. แล้วก็ข้าพเจ้ารับใช้แล้วก็ได้ผู้ร่วมนมัสการถึง40 그런데 그런 교회에서 목회하고 있을 때에 미량교회에서 장로님들이 오셔서 저를 청빙하러 왔습니다. ปีหนึ่งนะครับคริสตจักรบิลยัมคณะผู้ปกครองมาเยี่ยมเรา 그 농촌교회와 그 미량교회하고의 거리는 자동차로 한 10분밖에 걸리지 แต่ 않았습니다. ระยะทางระหว่างคริสตจักรชนบทที่ข้าพเจ้ารับใช้อยู่แล้วก็คริสตจักรบิลยัมเนี่ยแค่ใช้รถนั้น10 นาทีถึงนะไม่ไกล 그 교회에 이제 목사님 떠나시고 이제 담임 목사가 공석이 된 거죠. คริสตจักรบิลยัมจะได้ต้องหาสบคนใหม่ 그때 많은 목사님들이 그 교회에 오고 싶다고 또는 추천을 받아서 무려 16명의 목사님들이 그 교회에다가 이력서를 냈습니다. มีโสจ16 คนสมัครนะอยากจะเป็นสบคนใหม่ในคริสตจักรบิลยัม 저는 거기에 추천받지도 않았고 ข้าพเจ้านะครับไม่เสนอนะไม่สมัคร 이거 소개시켜주지 ไม่มีใคร 않았어요. แนะนำตัวข้าพเจ้านะครับให้สมัครไม่มี 그런데 장로님들이 저를 찾아오신 겁니다.
แต่คณะผู้ปกครองข้าพเจ้า 그때 저는 39살이었습니다. ปีนั้นข้าพเจ้าอายุ 39 ปี 장로님들의 8분 계셨는데 평균 연령이 68세였습니다. แต่คริสตจักรยังมีผู้ปกครอง8 คนนะครับมีอายุของเขาโดยเฉลี่ย60 กว่านะ 이분들이 저를 찾아온 것입니다. เขามาเยี่ยมอาจารย์โก 근데 저는 그 교회 갈 마음이 없다 그랬습니다. ข้าพเจ้าพูดเมื่อเขาเสนอเราเชิญอาจารย์โกมาเป็นสบคนใหม่แต่ข้าพเจ้าบอกว่าผมไม่สนใจ 왜냐하면 그 농촌교회에서 목회하는 것이 재미있었기 เพ 때문입니다. ราะว่าข้าพเจ้ามีความสุขในการรับใช้ที่นั่น 그럼에도 불구하고 그 장로님들은 저를 청빙하기 원했습니다. ไม่ว่าข้าพเจ้าปฏิเสธแต่เขาอยากจะเชิญอาจารย์โกมาเป็นสบคนใหม่ 그래서 제가 합법적으로 모든 과정이 성립이 된다면 제가 하나님의 뜻인 줄 알고 순종하겠다고 말했습니다. ข้าพเจ้าพูดกับคณะผู้ปกครองว่าแม้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ใช้วิธีการพิเศษเหมือนผู้รับใช้ทั่วไปข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้านะเลือกข้าพเจ้าให้มาเป็นสบคนใหม่ 그러면 저보다 훌륭한 분들이 그 16명 중에서 많이 있었는데 왜 장로님들이 그분들을 다 싫다고 그러고 저한테 와서 오셨을까요? ข้าพเจ้าได้ยินว่ามีนะโสโจ16 คนฉะนั้นสมัครอยากจะเป็นสบคนใหม่ใช่ไหมครับข้าพเจ้าจึงถามคณะผู้ปกครองว่าอะไรเป็นสาเหตุคริสตจักรแห่งนั้นไม่สนใจกับโสโจทั้ง16สนใจกับเราทำไม 왜냐하면 그분들은 제 설교를 들었기 때문입니다. 그 장로님들이 เพราะว่าผู้ปกครองในคริสตจักรมียังเคยฟังคำเทศนาของอาจารย์ 제가 하나님의 말씀을 전하는 강의 설교자라고 그들은 생각했던 것입니다. เขาระยอมรับว่าอาจารย์โกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่เทศนาแบบอธิบาย 사실 그들은 하나님의 말씀을 전해주는 목회자를 찾고 있었습니다. คณะผู้ปกครองในคริสตจักรมียังอยากได้ผู้รับใช้ที่เทศนาตามพระคำพระเจ้าจริง 아까 식당으로 예를 든다면 ข้าพเจ้าพูดใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นะเปรียบเทียบกับร้านอาหาร 그 할머니는 무슨 요리사 자격증이 있는 것도 아니고 ร้านอาหารอยู่ที่ชนบทแล้วก็ขนาดเล็กแต่แม่คนนั้นไม่มีนะอุทิบัติเลยนะไม่มีประกาศนียบัตรกับนะเชฟคุกไม่มี 남들처럼 멋진 그 화려한 이력이 있는 것도 아닙니다. ไม่มีประวัติดีๆเหมือนนะครับร้านอาหารทั่วไป 근데 그 칼국수가 너무 맛있는 거예요. แต่ลูกค้ามากินนะก๋วยเตี๋ยวจากแม่คนนั้นอร่อย TV에 홍보한 것도 아닙니다. ไม่เคยนะลงนะโฆษณาหรือลงหนังสือพิมพ์ 먹은 사람들에 의해서 입맛으로 자꾸 소문이 ลูก 납니다. ค้ามากินก๋วยเตี๋ยวจากร้านอาหารเขาพูดกันต่อปากใช่ไหมครับก็อร่อยอร่อย 저는 목회자도 마찬가지라고 ลูกค้า 생각합니다. มาใช่ไหมครับผู้รับใช้พระเจ้าก็เป็นอย่างนั้น 여러분에 대해서 다른 사람이 뭐라고 평가를 할까요? พี่น้องคิดอย่างไรครับคนที่รู้จักเรานะครับเขาแนะนำตัวเราว่าเป็นผู้รับใช้เป็นใดครับ 적어도 여러분의 설교를 듣고 있는 성도들이 โดยเฉพาะพี่น้องในคริสตจักรที่เราดูแล 우리 목사님은 하나님 말씀만 전하는 분이셔. เขาพูดกันอย่างนี้รู้เปล่าว่าผู้รับใช้ของเราเป็นผู้รับใช้ที่เทศนาตามพระคำพระเจ้าจริง 우리 목사님은 하나님의 종이야. ผู้รับใช้ของเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 만약 이런 소문이 난다면 ถ้าพี่น้องในคริสตจักรนะที่เรารับใช้อยู่เขาพูดกันอย่างนี้ 여러분이 목회하고 있는 위치나 환경은 그렇게 중요한 게 아닙니다. ทำแรงของคริสตจักรหรือเรารับใช้ที่ไหนนั้นไม่ค่อยสำคัญ 하나님 말씀을 사모하는 사람들이 여러분을 찾게 돼 있습니다. คริสเตียนที่อยากได้พระคำพระเจ้าจริงนั้นมักจะมาหาคริสตจักรที่นั้นได้ 우리 한국교회 목사님들 가운데 아쉬운 것은 มีข้อเสียในการรับใช้ของผู้รับใช้เกาหลี 자꾸 화려한 이력을 만듭니다. เขาอยากจะนะได้นะครับประวัติดีขึ้น 박사학위 소지를 อยาก 쓰고 เป็นด็อกเตอร์ 뭐 무슨 모임에 회장을 했다는 얘기를 อยากจะเป็น 쓰고 ประธานในกลุ่มต่าง 이런저런 위치에 있다는 얘기를 ๆแล้วก็เขา 써서 มักจะแนะนำตัวว่าข้าพเจ้ามีตำแหน่งอย่างนี้อย่างนั้น 자기의 이력을 화려하게 만듭니다. นะอยากได้นะครับมีประวัติยาว 근데 재밌게도 성도들은 거기에 별 관심이 없습니다.
แต่พี่น้องคิดอย่างไรครับพี่น้องในคริสตจักรไม่สนใจประวัติของโสโบนะครับ 성도들의 관심이 있는 것은 มีความสนใจของเขานั้นอยู่ที่ไหน 정말 이분이 하나님의 종인가? เขาอยากได้ผู้รับใช้ว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าจริง 정말 하나님의 말씀을 전하시는가? แล้วก็เป็นผู้รับใช้ที่นะเทศนาตามพระคำพระเจ้าจริงหรือเปล่า 믿을 만한 주의 종인가? แล้วก็ไว้ใจได้ไหม 이것을 찾고 있는 것입니다. พี่น้องในคริสตจักรนั้นมักจะนะครับหาผู้รับใช้แบบนี้ 지금 있는 교회를 제가 옮길 때도 마찬가지 같습니다. ก่อนที่ข้าพเจ้ารับฉันมาเป็นโสโบในคริสตจักรนะครับปัจจุบัน 이분들이 두 명의 후보를 올렸습니다. พี่น้องในคริสตจักรปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับเสนอสองชื่อ 저하고 또 다른 목사님이시죠. คนหนึ่งนั้นอาจารย์เป็นและก็อีกคนหนึ่งสองคนนะถูกเสนอ 그리고는 장로님들이 몰래 이 두 교회를 방문했습니다. ผู้ปกครองใช่ไหมครับแบ่งสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปฟังคำเทศนาจากอาจารย์โกอีกกลุ่มหนึ่งไปฟังอีกท่านหนึ่ง 7명의 그 대표되는 장로님들이 ผู้ปกครอง7คนนะครับไปฟัง 이 두 교회를 방문해서 목사님의 설교를 เขา 들었습니다. มาฟังคำเทศนาจากอาจารย์โกบ้างและก็อีกท่านหนึ่งบ้าง 그리고는 저를 청빙하기로 결정을 한 ใน 것이죠. ที่สุดคณะผู้ปกครองในคริสตจักรปัจจุบันนี้ใช่ไหมตกลงกันว่าเราจะเชิญอาจารย์โกมาเป็นสโบคนใหม่ 제 이력을 본 것이 아닙니다. เขาไม่ได้ดูประวัติของอาจารย์โกไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ 제가 전하는 설교를 들은 것입니다. แต่เขาฟังคำนะเทศนาของข้าพเจ้า 무엇을 기대했을까요? เขาคาดหวังเรื่องอะไรครับ 이 목사님은 하나님의 말씀을 전하는 사람인가? 그것이 그들의 관심이었던 ค 것입니다. ณะผู้ปกครองนะอยากจะรู้ว่าไงอาจารย์โกเป็นผู้รับใช้ที่เทศนาตามพระคำพระเจ้าจริงไหม 설교자는 하나님의 말씀을 전해야 됩니다. ใช่ครับผู้เทศนาต้องสอนหรือเทศนาตามพระคำพระเจ้า 거기에 목숨을 걸어야 합니다. นี่คือสิ่งที่เราสนใจ 그런데 안타깝게도 많은 목사님이 교회 건축이나 인테리어나 이런 데 너무 ยอ 신경 ดเสียดายครับผู้รับใช้บางท่านสนใจนะครับตกแต่งหรือระบบเสียงหรือทำแลอย่างนี้ 에스겔 시대가 그랬습니다. สมัยเอเซเคียลเป็นอย่างนั้น 이들은 하나님의 말씀을 들어본 적이 없습니다. ผู้เผยพระวจนะไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้า 그리고 자기 생각을 따라서 설교를 했다. เขาเผยพระวจนะตามอำเภอใจของเขา 여러분에게 물어보고 싶습니다. อยากถามผู้รับใช้แต่ละท่านครับ 여러분들은 하나님 말씀을 들은 적이 있나요? พี่น้องเคยได้ยินเสียงของพระเจ้าจริงไหมครับ 그 들려온 말씀이 여러분의 가슴을 뜨겁게 한 적이 เมื่อเรา 있었나요? ได้ยินเสียงของพระเจ้าเกิดนะความกระตุ้นร้อนไหม 그 들려온 말씀 때문에 여러분이 눈물을 흘리면서 감동을 한 적이 있었나요? พระวจนะพระเจ้าที่เราได้ยินพี่น้องร้องไห้บ้างไหม 여러분에게 들려진 그 하나님 말씀 때문에 여러분이 낙심했다가 다시 용기를 얻었던 그런 말씀이 เมื่อ 있었나요? เราพี่น้องนั่งลงร้องไห้แล้วก็หมดหวังแต่เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้ามีกำลังขึ้นแล้วเราลุกขึ้นเดินรับใช้ต่อไปได้ไหม 만약 여러분들이 그런 감동이 없이 설교했다면 여러분들은 거짓 설교자입니다. ถ้าพี่น้องไม่เคยนะครับประสบสิ่งเหล่านี้เราน่าจะสงสัยว่าเป็นผู้รับใช้เท็จหรือเปล่า 여러분을 위로하지 못한 말씀이 누구를 위로하겠습니까? ตัวเราไม่ได้รับคำปลอบโยนจากพระเจ้าด้วยพระคำพระเจ้าเราจะปลอบใจพี่น้องในคริสตจักรได้อย่างไร 여러분에게 힘이 되지 못한 말씀이 누구에게 힘이 พระว 되겠습니까? จนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นกำลังของเราเราจะเทศนาให้เป็นกำลังแก่พี่น้องในคริสตจักรได้อย่างไร 그 말씀이 여러분의 문제를 해결해 주지 พระ 못한다면 วจนะพระเจ้าแก้ปัญหาในชีวิตของเราถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราจะใช้พระคำพระเจ้าจะช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องได้อย่างไร 또 누구의 문제를 해결할 수 있겠습니까? ไม่ได้ใช่ไหมครับ 따라서 설교자가 먼저 하나님의 음성을 듣고 은혜를 받아야 돼요. ก่อนอื่นผู้รับใช้พระเจ้าได้ยินเสียงของพระเจ้าก่อนรับพระคุณพระเจ้าก่อน 그리고 그 은혜 받은 말씀을 전해야 하는 것입니다. เอาพระวจนะที่ตัวเองรับพระคุณเอาสิ่งนั้นเทศนาสอน 근데 에스겔 시대는 그렇지 않았습니다. แต่เมื่อกี้พี่น้องได้อ่านบทที่13เราไม่เห็นภาพนั้นครับ 그래서 허탕한 묵시를 봤다 이렇게 말을 하는 พ 것입니다. ระคัมภีร์ไม่ยอมรับว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้เปิดพระวจนะของพระเจ้า 11절을 한번 보겠습니다. พี่น้องเราจะดูครับ
ข้อที่11 거기 보면 이런 말이 나옵니다. 그들은 회칠하는 자들이다 이렇게 말합니다. ข้อที่11ครับจงกล่าวแก่ผู้ที่ฉาบปูนขาวนั้นว่าตั้งแต่นั้นจะพังจะมีฝนตกทั่วลูกเห็บใหญ่จะตกลงมาและลมพายุจะเกิดขึ้นอาเมน 회칠한다는 게 뭡니까? ผู้ที่ฉาบปูนขาวพี่น้องฟังเข้าใจใช่ไหมครับ 겉에만 번지르하게 만들어 ภาย 놓은 นอกนั้นสวยครับ 16절에 보니까 이렇게 말합니다. ในข้อที่16 평강이 없는데도 평강하다라고 말하는 평강의 무지를 보았다라는 사람이 있는 겁니다. ผู้เผยพระวจนะเทศน์บอกว่าไงครับ จริงๆแล้วไม่มีสันติสุขแต่เขาบอกว่ามีสันติสุข 이들은 거짓말을 하고 있는 것입니다. เขาพูดบุษาครับ 자기가 은혜 받은 게 아니에요. ตัวเขาไม่รับพระคุณของพ 하나님의 ระเจ้า 음성을 들은 것도 아닙니다. ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า 사람이 듣기 좋기에 평강하다 이렇게 말을 하고 ผู้ 있는 เผย 것입니다. พระวจนะเทศน์เราว่าไงครับ มีเสรีภาพมีสันติภาพจริงๆแล้วไม่ใช่ 이것이 바로 오늘날 설교의 문제인 것입니다. นี่คือปัญหาในปัจจุบันด้วยนะครับ 한국 교회가 지금 이런 위기 속에 있는 것입니다. คริสตจักรเกาหลีเป็นวิกฤตเพราะเรื่องนี้ครับ 많은 목사님들이 하나님의 음성을 듣지 않고 설교를 하고 있는 것입니다. ผู้รับใช้หลายคนนะครับไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่เทศนาแบ่งปัน 제가 이제 먼저 목회했던 밀양이라는 도시는 지방에 있는 도시입니다. ข้าพเจ้าเคยรับใช้คริสตจักรแห่งหนึ่งอยู่ที่เมืองบิลยังนั้นเป็นเมืองเล็กนะครับ 그렇게 큰 도시가 아닙니다. ประชากรไม่ถึง100,000ครับเป็นเมืองเล็ก 그러면서 자꾸 그 지역의 인구가 줄어들고 있는 그런 ประชากร 도시입니다. ในเมืองนั้นนะฮะลดลงเรื่อยๆไป 그런데 재밌게도요 교회는 성장을 했습니다. แม้เป็นอย่างนั้นนะคริสตจักรที่ข้าพเจ้ารับใช้อยู่นะชื่อว่าบิลยังนั้นมีพี่น้องสมาชิกมากยิ่งขึ้น 교회 성도들이 그런 말을 해요. มีพี่น้องในคริสตจักรพูดกัน 목사님 밀양 인구가 줄어들고 อา 있어요. จารย์ประชากรในเมืองนี้น่าน้อยลง 이런 평균치로 이야기한다면 우리 교회 예배 인원도 줄어야 됩니다. ทำให้จำนวนคนที่ร่วมนมัสการโดยลงนี่เป็นสภาพธรรมดา 근데 반면에 우리 교회 예배 인원은 늘어나고 แต่ 있어요. เราเห็นว่าพี่น้องร่วมนมัสการนั้นมากขึ้นมาก 목사님 이건 기적입니다. เขาบอกว่านี่คือความมหัศจรรย์ 그런데 교회에 등록하는 성도들마다 한결같이 이런 얘기를 합니다. คนที่โยมนะครับมาเป็นสมาชิกเข้ามาพูดกันอย่างนี้ 목사님은 다른 이야기를 하지 않고 성경 말씀만 이야기를 해서 อาจารย์โกนั้นเทศนาตามพระคัมภีร์เราของพระเจ้า 여러분 이것이 성도들의 요구입니다. นี่คือการเรียกร้องจากพี่น้องในคริสตจักรอยากให้ผู้รับใช้เป็นตามพระคำพระเจ้าพอ 저는 태국도 동일하다고 믿습니다. คริสตจักรไทยน่าจะเป็นเหมือนกันนะ 왜냐하면 인간의 본질은 똑같기 때문입니다. ผู้เชื่อไม่ว่าอยู่ในไทยหรือเกาหลีนะอยากได้สิ่งเดียว 만약 여러분들이 하나님의 말씀을 선포하기 시작한다면 ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาตามพระคำพระเจ้า 하나님 말씀에 굶주린 영혼들이 여러분들을 찾아오기 시작할 것입니다. ผู้เชื่อที่หิวกระหายพระวจนะพระเจ้ามาหาเราแน่นอน 따라서 여러분들은 여러분이 전하는 그 설교가 하나님 말씀인지 내 생각인지를 구별하셔야 됩니다. ขอพี่น้องนะคิดในใจว่าคำเทศนาของเราเป็นพระวจนะของพระเจ้าหรือเป็นความคิดของตน 그래서 제가 여러분에게 추천하는 것이 강의 설교라는 방법입니다. ข้าพเจ้าก็เลยแนะนำวิธีการให้แก่ผู้รับใช้ที่นี่ว่าเราน่าจะเทศนาตามหรือแบ่งอธิบาย 제가 이제 좀 이따 좀 설명을 더 เดี๋ยว 드리겠지만 จะอธิบายครับให้พี่น้องฟังเข้าใจ 이 강의 설교라는 방법은 하나님의 말씀을 하나님 말씀대로 전하자는 그런 노력인 것입니다. การเทศนาแบบอธิบายนั้นมีจุดประสงค์ว่าไงครับเราเทศนาตามพระคำพระเจ้า 성도들에게 하나님의 말씀을 양식으로 먹이자는 것입니다. อยากจะป้องนะครับพระวจนะพระเจ้าเป็นอาหารแก่พี่น้องในคริสตจักร 그 양식을 먹이면 성도들이 건강하게 되어 있습니다. แน่นอนครับพี่น้องมาฟังนะอาหารไฟวิญญาณคือพระวจนะพานพระรับใจพระเจ้าเป็นอธิบายเขาเติบโตได้
여러분들이 강해 설교를 하기 시작하면 교인들 사이에 변화가 일어나기 시작합니다. ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาแบบอธิบายเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องในคริสตจักร 아까 제가 제 아내 얘기를 말씀드렸죠. ข้าพเจ้าพูดถึงชัยกับท่าทีของภรรยาในการฟัง 한국 교회에서는 목사님들이 좀 성도들이 볼 때는 어려운 존재예요. พี่น้องในคริสตจักรเกาหลีชัยกับเขาไม่กล้านะครับใกล้ชิดกับผู้รับใช้พระเจ้า 그 목사님을 잘 흉보지는 않습니다. แล้วก็ไม่กล้านะครับตำดีสอยบอก 근데 만만하게 누구냐면은 사모님입니다. แต่พี่น้องในคริสตจักรมักจะตำดีกับใครฮะภรรยาของสอยบอกครับ 그래서 그 사모님을 뒤에서 험담하고 시비를 걸고 힘들게 ใส่ 하고 ร้ายบ้างชัยกับพูดไม่สุภาพบ้าง 성도들이 건강하지 않을수록 이 문제는 더 심각해집니다. เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องในคริสตจักรท้องถิ่นนะครับไม่อิ่มด้วยพระคำพระเจ้ามักจะนะครับตำหนิภรรยาสอยบอก 성도들이 제 아내의 외모를 가지고 자꾸 이렇게 시비를 걸었던 것입니다. มีบางคนใช่ไหมครับเริ่มตำหนินะครับการแต่งกายของภรรยาบ่อย 근데 제가 이제 미란 교회 가서 한 것이 바로 이 강해 설교를 한 것입니다. ข้าพเจ้าเริ่มเทศนาแบบอธิบายที่คริสตจักรบิลยา 그들에게 하나님의 말씀을 꾸준히 먹였고 เรานะครับป้อนพระวจนะพระเจ้าให้เขากิน 이 말씀이 성도들을 건강하게 만들었습니다. ทำให้พี่น้องในคริสตจักรบิลยานั้นเติบโตและก็แข็งแรงขึ้น 그들의 삶이 건강해지면서 달라진 것이 뭐냐면 제 아내에 대한 험담을 ว่า 멈췄다. พี่น้องในคริสตจักรบิลยาได้รับพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้พระเจ้าเขาเรารู้สึกอิ่มใจตั้งแต่นั้นมาเขาหยุดตำหนิกับภรรยาสองคน 목사님들은 사모님들을 사랑하시나요? อาจารย์ทั้งหลายรักภรรยาของตนไหมครับ 사모님을 사랑하는 좋은 방법이 있습니다. มีวิธีการที่ตัวเรารักภรรยาครับ 목사님들이 설교를 잘 하십니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาดีนี่เป็นวิธีการหนึ่ง 목사님들이 하나님의 말씀을 성도들에게 잘 전하면 เมื่อผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาตามพระคำพระเจ้า 성도들이 사모님을 사랑하고 또 존경하게 พี่น้อง 되었습니다. ในคริสตจักรก็รักภรรยาของสว 자, 나눠드린 프린트물 중에서 간단한 설교의 유형들을 제가 거기다 적어보았습니다. พี่น้องครับเปิดหน้าที่ 4 นะครับการเทศนานะครับหลายแบบเนาะ 거기 보면 설교의 내용에 따라서 세 가지로 분류를 했습니다. ประเภทต่างๆของการเทศนานะครับการจำแนกตามเนื้อหาของการเทศนาครับ 인물 설교, 교리 설교, 윤리 설교라고 제가 적어보았습니다. มี3อย่างเช่นการเทศนาเกี่ยวกับส่วนบุคคลใช่ไหมครับตามหลักข้อเชื่อเกี่ยวกับจริยธรรม 인물 설교라는 것은 다윗이라든지 모세라든지 어떤 인물을 중심으로 해서 설교를 하는 것입니다. เทศนาถึงใช่ไหมครับโมเสสบ้างดาวิดบ้างครับเอาส่วนบุคคลเป็นศูนย์กลาง 나중에 말씀드리겠지만 이 인물 설교를 하면서도 강의 설교가 될 수도 있고 안 될 수도 있습니다. เราเทศนาเกี่ยวกับส่วนบุคคลนะครับมี2ประเภทได้เลยนะครับเป็นการเทศนาแบบอธิบายและก็เป็นการเทศนาไม่แบบอธิบายก็มี 강의 설교는 그 설교의 내용을 가지고 분류하는 것이 아니기 때문에 그렇습니다. การเทศนาแบบอธิบายไม่เกี่ยวกับเนื้อหาครับ 또 교리 설교가 있습니다. มีการเทศนาตามหลักข้อเชื่อด้วย 여러분들이 삼위일체라든지 기독론이라든지 뭐 เรื่องพระ 구원론이라든지 คริสต์ 이런 บ้าง 설교할 수 เรื่อง 있습니다. ความรอดบ้างเรื่องพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 그러나 강의 설교도 교리적일 수 있습니다. เราเทศนาแบบอธิบายนะเน้นหลักข้อเชื่อได้ 교리적이냐 아니냐 이걸 가지고 강의 설교를 구분하는 것은 아닙니다. เราไม่น่านะครับจำเน้นว่านี่เป็นการเทศนาแบบอธิบายหรือไม่นั้นนะครับไม่ขึ้นอยู่กับนะหลักข้อเชื่อ 또 내용적으로 윤리 설교가 있습니다. แล้วก็การเทศนาเกี่ยวกับจริยธรรมก็มี 개인의 윤리, 가정의 윤리, 직장 จ 윤리 ริย 같은 ธรร 걸 มของส่วน 말합니다. บุคคลบ้างของครอบครัวของที่ทำงาน 역시 이 강의 설교에도 윤리적인 내용이 있을 수 있습니다. เมื่อเราเทศนาแบบอธิบายเราเน้นจริยธรรมได้ 또
따라서 이것을 가지고 강의 설교냐 아니냐를 구분하는 기준은 아닙니다. นี่ไม่ใช่นะครับมาตรฐานว่าเป็นการเทศนาแบบอธิบายหรือไม่นั้นนะครับไม่เกี่ยว 설교 형식에 따라서 또 분류할 수 있습니다. 2.2 ครับการจัดแยกตามรูปแบบการเทศนา 이것은 본문을 어떻게 취급하느냐, 어떻게 다루느냐에 따라서 분류한 것입니다. เราจัดการตามเนื้อหาอย่างไรจัดแยกได้ 예를 들어서 제목 설교가 있습니다. การเทศนาตามหัวข้อใช่ไหมครับ 제목 설교는 설교를 하기 전에 설교하고 싶은 제목, 주제가 먼저 선정되어야 합니다. ก่อนที่จะนำเตรียมคำเทศนาเราคิดอะไรก่อนครับหัวข้อฉะนั้นตั้งหัวข้อก่อน 사랑을 설교하고 싶다 또는 봉사를 설교하고 싶다 이렇게 먼저 주제가 선정되는 거죠. เราตั้งหัวข้อว่าความรักการปฏิบัติอย่างนี้นะ 그런 다음에 그 주제에 도움이 되는 성경 구절들을 찾습니다. เราหาข้อพระคำที่สนับสนุนหัวข้อ 그래서 이제 이런 것들을 조합해서 사랑해야 된다, 기도해야 된다 이렇게 말하는 เรา 거죠. รวบรวมใช่ไหมครับเทศนาว่าขอให้เรารักกันขอให้เรานะอธิษฐานกันอย่างนี้ 이런 설교의 대표적인 사람이 바로 빌리그리아 목사님이십니다. ตัวอย่างใครครับอาจารย์บิลลี่เกรแฮมครับ 이 주제 설교, 제목 설교의 좋은 점은 바로 전도하기에 탁월하다는 것이죠. บิลลี่เกรแฮมเน้นการประกาศใช่ไหมครับเทศนาตามหัวข้อใช่ไหมครับประกาศข่าวประเสริฐ 그런데 여기에 문제가 있을 수 있습니다. มีข้อเสียครับ 설교하려고 하는 주제가 성경적이지 않을 때는 문제가 될 수 있습니다. มักจะเริ่มจากเจตนาของผู้เทศนามากกว่าพระคัมภีร์ 요거는 제가 이제 강의 설교를 설명하면서 조금 더 이제 말씀을 드리겠습니다. เดี๋ยวจะนะครับอธิบายเพิ่มให้พี่น้องครับ 제목 설교는 자기가 말하고 싶은 이 주제를 설교하기 위해서 거꾸로 성경을 이용할 수 있습니다. ลักษณะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสุภาพตั้งหัวข้อใช่ไหมครับแล้วก็มักจะหาข้อพระคัมภีร์จากพระคัมภีร์เข้าใจไหมครับเหมือนกับว่าเราใช้พระคัมภีร์เพื่อสนับสนุนหัวข้อที่เราตั้งไว้ 성경을 인용하는 게 아니라 ไม่ใช่อ้างอิงนะครับใช้ของพี่น้องแยกนะครับอ้างอิงกับใช้ไม่เหมือนกัน 한국 속담에 코에 걸면 코걸이, 귀에 걸면 귀걸이 이런 말이 있습니다. ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับแล้วแต่ใช่ไหมครับบางคนพูดว่านี่นั่นเหมือนกันบ้างอย่างนี้ 하나님의 말씀을 그렇게 이용하는 것입니다. ลัทธิเทียมเทนมักจะใช้ข้อพระคัมภีร์ใช่ไหมสนับสนุนที่เขาคิดนะอันตราย 그러나 하나님의 말씀은 진리이기 때문에 แต่พระวจนะเป็นความจริง 그렇게 상황에 따라서 변하는 말씀이 아닙니다. พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงไม่เปลี่ยนเลยครับไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์กับพี่น้องเป็นความจริงนะใช้ได้ทุกยุคสมัยได้เลยใช่ไหม 근데 제목 설교를 하는 사람은 이제 이런 오류를 범할 위험이 있는 ผู้ 것입니다. รับใช้ชอบนะเทศนาเป็นนะหัวข้อนั้นนะน่าจะมีปัญหากับเรื่องนี้ 그 다음에 본문 설교라는 것이 있습니다. การเทศนาตามข้อพระคัมภีร์ครับ 본문 설교는 그래도 성경을 한두 구절이 아니라 그 이상 서너 구절 정도 본문으로 삼습니다. ผู้รับใช้นั้นเรื่องข้อพระคัมภีร์ใช่ไหม1-2 ข้อบ้างหรือ 3-4 ข้อบ้าง 제목 설교는 설교의 주제가 설교자에게서 나온다면 เทศนาตามหัวข้อนั้นนะออกมาจากใครตัวเทศนา 본문 설교는 그래도 주제가 성경에서 나온다고 할 수 있겠습니다. แต่เทศนาตามข้อพระคัมภีร์นั้นหัวข้อนั้นมาจากไหนครับมาจากข้อพระคัมภีร์ที่เลือก 이런 면에서 제목 설교보다는 이 본문 설교가 좀 덜 위험합니다. เราดูว่าไงครับเทศนาตามข้อพระคัมภีร์ปลอดภัยกว่าเทศนาตามหัวข้อ 그러나 이 본문 설교도 문맥을 놓칠 실수를 할 수 있습니다. แต่ผู้รับใช้ที่เทศนาตามข้อพระคัมภีร์มีนะผิดพลาดเป็นอะไรครับเขาละไม่ค่อยดูบริบทเข้าใจไหมครับเขาละดูข้อพระคัมภีร์ที่เลือกจบไม่ได้ดูบริบท
나중에 이제 실습할 때 보여드리겠지만은 이 성경에서 문맥은 대단히 중요합니다. อย่าหลงรักเนี่ยนะครับเมื่อเราอ่านหรือเราเลือกข้อพระคัมภีร์ขอดูข้างหน้าข้างหลังด้วยนะเราจ้องดูบริบทด้วยไม่น่าสนใจข้อพระคัมภีร์เท่านั้น 먼저 간단한 예를 들어본다면 น่าจะยกตัวอย่างครับ 제가 우리 선교사님한테 I love you 이렇게 말할 수 있습니다. อาจารย์โกพูดกับสุภาพว่าฉันรักคุณได้ใช่ไหม 그런데 이 I love you라는 말을 고양이가 또 쥐에게 I love you 이렇게 말할 수 เบ 있어요. ลสมมตินะพูดใต้นั่นนะพูดกับดูว่าฉันรักคุณเกิดอะไรขึ้น 똑같은 I love you지만 제가 선교사님한테 하는 것과 고양이가 쥐에게 하는 것은 다르죠. ประโยคเดียวกันฉะนั้นฉันรักคุณอาจารย์โกใช้ประโยคกับสุภาพเบลใช้ประโยคกับดูนั้นเป็นยังไงไม่เหมือนกัน 그 고양이가 쥐에게 하는 것은 사랑한다는 얘기가 아니라 잡아먹겠다. เบลพูดกับดูว่าฉันรักคุณนั้นหมายถึงว่าเดี๋ยวจะกัดกินใช่ไหม 그런데 어떤 목사님이 이거를 무시하고 ถ้าผู้รับใช้พระเจ้านะไม่สนใจดูบริบท I love you라는 단어만 딱 띄워갖고 와서 เอานะประโยคว่าฉันรักคุณอย่างเดียว 내가 너를 사랑한다 이렇게 โต 말한다면 บอกพูดว่าฉันรักคุณ 성경을 잘못 인용한 것이죠. เขาอ้างข้อพระคัมภีร์ไม่ถูกต้องได้ 본문 설교는 이런 위험성이 있다는 것입니다. แต่เมื่อเราจะนะครับเทศนาตามข้อพระคัมภีร์มีข้อเสียอย่างนี้นะครับละเลยบริบทได้ 그래서 이제 이런 단점들을 보완하려고 나온 것이 바로 강해 설교인 것입니다. เทศนาแบบอธิบายนะอยากจะนะครับเสริมสร้างข้อเสียทั้งสองใช่ไหมครับสำหรับเทศนาตามหัวข้อตามข้อพระคัมภีร์ 제목 설교나 본문 설교가 가지고 있는 단점을 좀 보완해서 하나님 말씀을 하나님 말씀으로 전하자는 노력, 이것을 강해 설교라고 할 เท 수 ศ 있습니다. นาแบบอธิบายนะอยากจะเสริมสร้างหรือปรับปรุงข้อเสียใช่ไหมครับสำหรับเทศนาตามหัวข้อตามข้อพระคัมภีร์ 거기에 이제 강해 설교에 대해서 몇 분이 얘기한 걸 제가 ที่ 적어보았습니다. เราเปิดนะครับหน้าที่5ครับการเทศนาแบบอธิบายใช่ไหมครับผู้รับใช้บางท่านก็เล่าอย่างนี้ 먼저 이제 마이어라는 분이 이런 얘기를 했죠. F.D. Mayer ครับ 강해 설교는 성경의 어떤 책, 어떤 부분에 대하여 연속적으로 해설하는 설교다 이렇게 말을 했습니다. การเทศนาที่จะอธิบายต่อเนื่องเป็นเล่มๆหรือเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับ 이분은 연속적으로 한다는 것을 อา 강조하셨는데 จารย์เบเยอร์นั้นเน้นคำว่าอธิบายอย่างต่อเนื่อง 강해 설교는 꼭 연속적이어야 할 필요는 없습니다. แต่ไม่น่านะครับอยู่ที่ว่าเราจะเป็นต้องมาเทศนาอย่างต่อเนื่องตลอดไม่ใช่ 연속적으로 하지 않고도 강해 설교를 할 수 있습니다. ไม่เอาแบบนี้ก็เทศนาแบบอธิบายได้ 나중에 또 말씀을 드리겠지만 เดี๋ยวจะนะครับอธิบายเพิ่ม 전 연속적인 강해 설교를 하고 있습니다. แต่คำเจ้านั้นนะครับทำอย่างนี้นะครับเทศนาอย่างต่อเนื่อง 왜냐하면 연속적인 방법이 강해 설교에 좀 유리한 면이 있기 때문에 มี 그렇습니다. ข้อดีครับเมื่อเรานะเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่องนะมีข้อดี 그러나 꼭 연속적으로 해야 강해 설교가 되는 것은 아닙니다. ไม่ใช่เป็นหลักการที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่นะครับอย่างต่อเนื่องก็ดีหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้ 그 다음에 거기에 도널드 그레이 반 하우스라는 분의 이야기가 โต 있습니다. โนตเกรย์บานเฮาส์พูดอย่างไร 그분은 이렇게 말했습니다. 하나님의 말씀의 본래의 의미를 밝혀서 เป็นการเทศนาที่จะสอนความหมายเกี่ยวกับชีวิตของเราในปัจจุบัน 그 의미의 근거에서 오늘 우리의 삶의 의미를 가르치는 설교다. 이렇게 말을 했습니다. เน้นใช่ไหมครับความหมายเกี่ยวกับชีวิตของเราในปัจจุบันไม่ใช่เป็นคนละเรื่องนะครับพระคัมภีร์พูดอย่างนี้เรานะพูดไม่น่าจะนะครับเชื่อกัน 여기서 강조점은 오늘 우리의 삶의 의미를 가르친다는 거죠. เราเน้นคำนี้ความหมายเกี่ยวกับชีวิตของเราในปัจจุบัน 이것을 가르쳐서 적용이라고 합니다. นี่คือเราใช้อีกคำหนึ่งว่าการประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับ 적용을 강조한 정의다 이렇게 말할 수 있겠습니다. เน้นการประยุกต์ใช้นะครับ 이 강해 설교에 있어서 적용은 아주 중요합니다. ใช่ครับใน
มื่อเราเทศนาแบบอธิบายอย่าลืมนี่นะให้พี่น้องชนะฟังแล้วทำต่ออีกเรื่องหนึงคือประยุกต์ใช้อย่างไร 이 적용이 빠져버리게 되면 강의 설교의 매력을 잊어버리게 됩니다. ถ้าไม่มีการประยุกต์ใช้นะครับนี่คือข้อเสีย 나중에 여러분 이제 실습하면서 이 적용을 어떻게 찾아낼 것인가 하는 것이 이제 굉장히 큰 숙제가 됩니다. อยากให้ผู้รับใช้นะครับฝึกนะครับโดยใช้แบบนี้ใช่ไหมครับเราคิดตลอดว่าเราเทศนาแล้วก็ให้พี่น้องประยุกต์ใช้อย่างไรเราต้องหาสิ่งนั้น 그 다음에 제리 바인스라는 분의 얘기를 보겠습니다. อีกท่านหนึ่งนะเจอรี่ไฟน์ 이분은 강의 설교란 성경의 한 부분을 주의하고 한 주제를 중심으로 조직하여 전개한 다음에 청중의 상황 속에 적용시키는 설교다 이렇게 얘기했습니다. เป็นการเทศนาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากพระคัมภีร์เพื่อให้ผู้ฟังนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ของตน 이분의 정의도 아주 훌륭한 정의입니다. เป็นคำจำกัดความดีเนาะ 아래에 있는 내용을 좀 더 참고해 보면 조금 더 이제 여러분들이 이해하는 데 도움이 될 것입니다. เราจะฟังอีกนะครับพี่น้องเข้าใจชัดขึ้นครับ 따라서 강의 설교를 정의할 때 중요한 것은 설교의 유형이 아니라 본문을 취급하는 태도에 따라서 결정된다. เราจัดการเนื้อหาพระคัมภีร์อย่างไรนี่เป็นเรื่องที่เราน่าคิดไม่ขึ้นอยู่กับรูปแบบในการเทศนาเราจัดการเนื้อหาพระคัมภีร์อย่างไร 그러니까 본문을 중심으로 설명하는 것이 강의입니다. เราเทศนาแบบอธิบายนั้นเราสนใจจ้องดูเนื้อหาในพระคำพระเจ้า 그런데 본문을 이야기하더라도 거기서 내 생각을 이야기하기 위해서 인용하는 것은 강해가 아닙니다. แต่เรานะครับไม่น่าจะนะครับคิดอย่างนี้เราอยากจะเสนอความคิดของเราก็เลยเอาข้อพระคัมภีร์สนับสนุนไม่ใช่นะครับ 저는 그 설교의 출발이 내 안에서 나오는 것이 아니라 본문에서부터 나와야 됩니다. การเริ่มต้นของการเทศนานั้นมาจากข้อพระคัมภีร์ไม่ใช่ออกมาจากตัวเรา 좀 어려우시죠? 나중에 พี่ 실습해 น้องเข้า 보시면 ใจ 이해가 ครับ 되십니다. แต่เมื่อเราฝึกนะพี่น้องเข้าใจมากขึ้น 자, 그 밑에 강의 설교를 결정할 수 있는 5가지 요소가 있습니다. พี่น้องครับดู2-3-3ใช่ไหมครับปัจจัย5ประการที่บอกได้ว่าเป็นการเทศนาแบบอธิบาย 강의 설교가 되려고 한다면 이 5가지 요소가 있어야 됩니다. ต้องมีปัจจัย5ประการนะครับเราพูดได้ว่าเป็นการเทศนาแบบอธิบาย 첫째, 성경 본문이 있어야 됩니다. 1ต้องมีอะไรข้อพระคัมภีร์ครับ 그 본문의 본래의 의미가 또 설명되어야 ส 됩니다. องครับต้องอธิบายความหมายดั้งเดิมของข้อพระคัมภีร์ที่เลือก 그런 다음에 그 본문에 나타난 보편적인 진리가 천명되어야 됩니다. สามจำเป็นต้องอธิบายความจริงทั่วไปของข้อพระคัมภีร์ที่เลือก 그 보편적인 진리라는 것은 그 시대에만 맞는 것이 아니라 지금도 맞는 진리를 말하는 것입니다. เป็นความจริงในสมัยนั้นและเป็นความจริงในปัจจุบันนี้เข้าใจไหมครับ 이 뒤에서 또 설명을 드리겠습니다. 그 다음에 본문의 진리가 하나의 주제를 중심으로 조직되고 설명되어야 됩니다. พี่น้องเปิดหน้า6ครับ 4ต้องอธิบายความจริงตามข้อพระคัมภีร์ให้เป็นประเด็นเดียว 나중에 이제 실습하면서 보겠지만 이 부분이 어려우면서도 중요합니다. 4เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนที่เราฝึกนะครับทำได้หรือทำยากบ้างนะครับในขั้นตอนนี้ 이걸 잘 못하게 되면 강의 설교가 재미없게 됩니다. ถ้าเรานะครับทำที่4ไม่ค่อยนะครับที่ไม่ค่อยสวยนะครับไม่สามารถจะได้การเทศนาแบบอธิบายได้ 이제 5번째로는 5 설교의 주제가 성도들의 삶 속에 적용되도록 설명되어야 하는 것입니다. ต้องอธิบายประเด็นในการเทศนาให้ธรรมิกชนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตอย่างเป็นจริง ประยุกต์ใช้นะครับให้ประยุกต์ใช้ 이게 이제 강의 설교를 규정하는 5가지 요소다 이렇게 말씀드릴 수 นี่ 있겠습니다. เป็นนะครับปัจจัย5ประการ
นะเราพูดได้ว่าเป็นการเทศนาแบบอธิบาย 창세기 25장을 한번 เรา 찾아보시겠습니까? เปิดปฐมกาลบทที่ 25 นะครับปฐมกาลบทที่ 25 ครับ 창세기 25장 19절입니다. ข้อที่ 19절에서 26절까지. ข้อ 26 ครับ 한번 읽어보시겠습니다. พี่น้องเปิดไหมครับปฐมกาลบทที่ 25 นะครับข้อที่ 19 ถึง 26 อ่านด้วยกันเชิญครับ ต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของอิสราบุตรชายของอับราฮัมคืออับราฮัมเป็นบิดาของอิสราอิสรามีอายุ40 ปีเมื่อท่านได้ภรรยาคือเรเบคาบุตรหญิงของเบเรคนอารัมชาวเมืองปัตตานาน้องสาวของลาบันคนอารัมอิสราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อภรรยาของท่านเพราะนางเป็นมันพระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่านเรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์แต่ก็ยังเสียงกันอยู่ในครรภ์ของนางจะพูดว่าถ้าเป็นเช่นนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ทำไมนางจึงไปทูลถามพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับนางว่าชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้าและประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้าจะต้องแยกกันพวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่งที่จะรับใช้น้องเมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้วก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนางคนแรกคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัวเขาจึงตั้งชื่อว่าเอสาวภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมามือของเขาจับส้นเท้าของเอสาวไว้เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบเมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้นอิสราเอลอายุได้60 ปีอาเมน 만약 여러분들이 이 본문을 가지고 설교한다면 어떻게 설교하시겠습니까? พี่น้องเลือกข้อพระคัมภีร์นี้จะเทศนาพี่น้องเทศนาอย่างไรดี 그 앞에서 본 5가지 그 요소를 말씀드렸죠. พี่น้องได้เห็นนะปัจจัย5ประการเกี่ยวกับการเทศนาแบบ 첫 번째 성경 본문은 나왔습니다. เลือกข้อพระคัมภีร์แล้วใช่ไหมครับ 그렇다면 그 다음에는 이 본문의 본래 의미가 설명되어야 됩니다. ต้องอธิบายความหมายดั้งเดิมใช่ไหมครับ 오늘 본문 사건에 나온 본래 의미는 뭘까요? พี่น้องเข้าใจความหมายดั้งเดิมว่าไงครับ 그리고 이 본문 속에 나타난 보편적인 진리는 뭘까요? แล้วก็จำเป็นต้องอธิบายความจริงทั่วไปด้วยใช่ไหมครับ 그리고 이 보편적인 진리가 어떤 주제를 형성하게 될까요? แล้วก็สีนั้นนะครับมีประเด็นเดียวคืออะไร 그리고 이 주제가 성도들의 삶 속에 어떻게 적용되는가요? แล้วก็ประเด็นนั้นใช่ไหมครับพี่น้องจะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไร 이걸 가지고 이제 여러분들이 이 본문을 보실 수 있어야 됩니다. เราคิดปัจจัย5ประการใช่ไหมครับเกี่ยวกับการเทศนาแบบอธิบายแล้วจะดูข้อพระคัมภีร์ที่เรื่อง 자 이제 시간이 없기 때문에 제가 이제 먼저 요거는 시범을 좀 보여주겠습니다. มีเวลานิดเดียวใช่ไหมครับข้าพเจ้าสาธิตก่อน 자 성경 본문의 내용이 있죠. มีข้อพระคัมภีร์เรื่องแล้ว 어떤 내용입니까? 이삭과 리브가가 결혼을 했습니다. อิสราเรเบคาแต่งงาน 근데 문제가 생겼습니다. 아이가 없어요. มีปัญหาอะไรครับเรเบคาเป็นมัน 무려 몇 년 동안 없었느냐? 20년 동안 아기가 없습니다. ไม่มีลูกนานเท่าไหร่20 ปี 혹시 여러분 가운데 20년 결혼하고 20년 동안 아기를 갖지 못한 집을 알고 계시나요? มีพี่น้องรู้จักคนที่อยู่รอบตัวเราว่าเขาแต่งงานแต่นะไม่มีลูกนาน20 ปีมีไหม 그런 일이 벌어지면 그 집에서 어떤 일이 생길까요? ถ้าเกิดเหตุการณ์ระหว่างคู่สามีภรรยานะครับมีความรู้สึกเป็นอย่างไร 요즘 우리나라 풍습은 좀 바뀌었지만 ทุกวันนี้ประเพณีของชาวเกาหลีเปลี่ยนไปเยอะครับ 불과 몇 년 전만 해도 우리 한국에서는 이 대를 잇는 게 되게 중요했습니다. แต่เมื่อ30 ปีก่อนนะครับเราเน้นนะตระกูลหรือหนังสือลำดับผมนะครับสำคัญมาก 결혼해서 남자를 낳지 못해도
문제가 됐습니다. มีคนหนึ่งแต่งงานแต่เขาไม่มีลูกชายนะครับเป็นปัญหา 그런데 만약에 아예 자녀를 못 낳는다면은 ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับไม่มีลูกสักคนเป็นปัญหาใหญ่โต 그러면 그 결혼이 깨지는 경우도 있습니다. เป็นวิกฤตฉะนั้นชีวิตในการแต่งงานระหว่างสองคนได้เลย 이삭과 리브가의 부부에게 지금 이런 문제가 생긴 거죠. เรเบคคาอิสากเจอปัญหานั้นครับเป็นปัญหาใหญ่ 그런데 어떻게 문제를 해결했습니까? เขาแก้ปัญหาอย่างไรครับ 네, 기도했습니다. อธิษฐาน 예, 이삭도 기도했고 리브가도 기도했죠. อิสาอธิษฐานเรเบคคาของอธิษฐานแน่ครับ 예, 거기 한번 보겠습니다. 21절 말씀 ที่เรา 보시면 ดูข้อ20 이삭이 그의 아내가 임신하지 못함으로 그를 위하여 여호와께 간구했다. อิสาอธิษฐานต่อพระเจ้า 예, 여기서 이삭이라는 사람은 참 멋진 모습을 발견할 수 เรา 있습니다. เห็นสามีที่ดีใช่ไหมครับ 우리나라 풍습 같으면 이렇게 했을 ตาม 겁니다. ประเพณีชาวเกาหลีนั้นอิสาทำอย่างไร 이삭이 그의 아내가 임신하지 못함으로 อิสานะครับรู้ว่าภรรยาเป็นหมัน 그의 아내를 버리고 다른 여자한테 장가들었다. ทิ้งภรรยาเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพื่อจะได้ลูกตามประเพณีของชาวเกาหลีนั้นมักจะเป็นอย่างนั้นครับ 그런데 이삭은 그렇게 하지 않고 기도했습니다. แต่อิสาไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมครับเขาอธิษฐาน 더 놀라운 사실은 ยิ่งกว่านั้นมี 얼마 동안 기도했다는지 เขาอธิษฐาน 아십니까? นานเท่าไหร่ 20년을 20 ปีครับ 우리 사모님 여러분 ภรรยาผู้รับใช้ครับ 남편이 이런 남자라면 어떻게 생각하시겠어요? ถ้าสามีของคุณเป็นอย่างนี้เรารู้สึกเป็นอย่างไรครับสามีของเราเป็นเหมือนอิสานะครับรอนาน20 ปีพร้อมการอธิษฐานเรารู้สึกเป็นอย่างไรครับ 이런 남자라면 아내를 사랑한다고 말할 수 있지 않을까요? เราพูดได้ว่าอิสาเป็นสามีที่รักภรรยาจริงใช่ไหมครับ 무려 20년 동안 딴 여자한테 눈 돌리지 ไม่ 않고 สนใจผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมครับเขาสนใจเรเบคคาตลอด20 ปีพร้อมการอธิษฐาน 오직 자기 아내를 위해서 기도하면서 기다리는 อิสา 것입니다. รอและอธิษฐานใช่ไหมครับ 결국 이 문제를 기도로 해결했다는 걸 알 수 เรา 있죠. รู้ว่าอิสาแก้ปัญหาด้วยการอธิษฐาน 그런데 본문에 보면 문제가 또 하나 있습니다. เราดูข้อพระคัมภีร์มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง 무슨 문제죠? มีปัญหาอะไร 예. 임신은 했는데 쌍둥이가 생겼다는 겁니다. เรเบคคาตั้งครรภ์เป็นข่าวดีใช่ไหมครับแต่รู้ว่าไงเป็นลูกแฝด 그 쌍둥이 때문에 리브가가 너무 힘들었어요. เรเบคคาใช่ไหมครับอดทน 그래서 리브가가 어떻게 했습니까? เรเบคคาทำอะไรครับ 21절에 보니까 ในข้อ 22 그가 이르되 이럴 경우는 내가 어찌할꼬 하서 여호와께 묻자온대 그렇게 말을 했습니다. 이럴 때 리브가는 어떻게 했는가? 내가 어떻게 할꼬 하면서 여호와께 물어봤습니다. เรเบคคาถามพระเจ้าว่าเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไรดี 이 리브가 또 기도했다는 겁니다. เรเบคคาก็อธิษฐานครับ 그래서 여러분들이 여기서 이 메시지를 뽑을 수 있습니다. 여러분의 인생에 문제가 다가왔을 때 이삭도 기도하고 리브가도 기도하고 เรา 기도했다. ก็เลยเอาเรื่องนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเมื่อเราเจอปัญหาในชีวิตเราอธิษฐานเหมือนอิสาเรเบคคา 기도가 문제의 해결 방법이다. 이렇게 เรา 여러분 ก็เลย 생각할 수 มาพูด 있습니다. กับพี่น้องไต้ว่าไงการอธิษฐานเป็นวิธีการที่จะแก้ปัญหาในชีวิตของเรา 그러나 본문은 그것보다 조금 더 깊은 의미가 있습니다. แต่เราดูข้อพระคัมภีร์ไม่อยู่ในระดับนี้นะครับลึกลงไป 두 사람이 어려움을 당할 때 기도는 했지만 เมื่อเขาเจอปัญหาอิสาก็ดีภรรยาก็ดีอธิษฐาน 대화를 하지 않았습니다. ไม่คุยกัน 나중에 이제 제가 실습하면서 말씀드리겠지만 이 부분이 강해 설교의 분수령을 좌우합니다. นี่เป็นเรื่องที่เราคิดนะครับ 거기 보면은 21절에 ใน 보시면 ข้อ21ครับ 이삭이 그의 아내가 임신하지 못함으로 그를 위하여 여호와께 간구하며 여호와께서 그들의 간구를 들으셨다 이렇게 말하지 않고 그의 간구를 들으셨다는 단수형이 나옵니다. พี่น้องดูดีๆนะในข้อ21อิสาอธิษฐานต่อพระเจ้า
เพื่อภรรยาของท่านเพราะนางเป็นมันพระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของใครของท่านนะไม่ใช่เอกพจน์ในเผ่าพงไม่ใช่นะเอกพจน์คนเดียวใช่ไหมครับพระเจ้านะ 그러니까 이삭은 자기 아내가 아기를 낳지 못했을 때 바람피지도 않았고 딴 여자에게 눈 돌리지도 않았고 오직 아내를 사랑해서 아내를 위해서 기도하는 그런 훌륭한 점은 있었지만 이 문제를 가지고 아내와 더불어 대화하지는 않았습니다. ไม่ว่าอิสระเป็นสามีที่ดีใช่ไหมครับเขารอไม่ว่าภรรยาเป็นมันเขาไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นเขาอธิษฐานกับพระเจ้าเราน่าชมอิสระแต่สุดท้ายเราคิดอีกเรื่องหนึงว่าไงเขาอธิษฐานแต่ไม่คุยกับภรรยา 리브가도 ระยะ 마찬가지입니다. คาเหมือนกันครับ 뱃속에서 아이가 막 요동을 쳐서 힘들게 됐을 때 มีลูกแฝดใช่ไหมอยู่ในครรภ์ของตนแล้วก็เดือดร้อนลำบาก 리브가는 하나님께 เขา 기도했죠. ก็อธิษฐานต่อพระเจ้า 자, 그 장면 보겠습니다. ใน 22절에 ข้อ22ครับ 그의 아들들이 그의 계속해서 서로 싸우는지라 그녀가죠. 리브가가 이르되 이럴 경우는 내가 어찌할꼬 가서 여호와께 묻자오는데 여호와께서 그들에게라고 말하지 않고 그에게 그녀에게라고 말하고 있습니다. แต่เปรียบเทียบกันอยู่ในคำของนางจะพูดว่าถ้าเป็นเช่นนี้ฉันจะมีชีวิตต่ออายุทำไมนางจะไปทูลถามพระเจ้า23พระเจ้าตรัสกับนางไม่ใช่เขาทั้งสองไม่ใช่นะนางคนเดียว 그러니까 리브가도 믿음이 있어서 하나님께 기도하고 เรเบคก้ามีความเชื่อและอธิษฐานใช่ไหมครับ 그러나 남편하고 대화하지 않는 여자였습니다. เป็นภรรยาที่ไม่คุยกับสามี 여기서 우리가 보편적인 진리를 찾게 되는 것이죠. เราน่าจะมาได้ความจริงทั่วไปจากข้อความคำพีนี้ 이삭과 리브가는 서로를 사랑도 하고 อิสราเอล 믿음도 มี 있었고 ความเชื่อ 신앙도 있었지만 แล้วอธิษฐาน 부부 대화가 없었습니다. แต่เราไม่เห็นการสนทนาระหว่างสามีภรรยา 이것이 문제를 가지고 옵니다. นี่คือนะเป็นปัญหา 그래서 본문에서 여러분들이 부부 대화라는 주제를 끄집어낼 수 있어야 됩니다. พวกเราจะพระเจ้าน่าจะนะครับเอานะการคุยระหว่างสามีภรรยามา 그리고 이것이 부부가 대화하지 않으면 이 부부의 삶에 치명적인 결과를 갖고 올 수 있다는 것을 설명하는 것이죠. ข้อพระคัมภีร์นี้นะสอนเรื่องอะไรครับถ้าสามีภรรยาไม่ได้คุยกันนะให้เกิดปัญหามากได้เลย 사역자의 부부도 마찬가지입니다. ระหว่างผู้รับใช้กับภรรยาก็ได้ครับ 사모님도 목사님도 다 믿음과 신앙이 다 좋으신데 ทั้งสามีภรรยามีความเชื่อดี 부부가 대화하지 않으면 문제를 가져옵니다. แต่สามีภรรยาไม่คุยกันนะเกิดปัญหา 자, 어떤 문제를 갖고 올까요? นำปัญหาอะไรมาครับ 창세기 27장으로 가보시겠습니까? เราจะดูบทที่ 27 ครับปฐมกาลนะ 27 27장에 가면은 이제 이삭이 나이가 많아서 늙습니다. อีสานนะครับชราไปแล้วนะมีอายุมากขึ้น 눈이 어두워서 잘 보지 못하는 어려운 상황이 แล้วก็ 벌어졌죠. สายตาใช่ไหมครับมืดมัว 그래서 이삭은 아마 내가 언제 죽을지 모른다 이런 생각을 한 것 같아요. อีสานคิดว่านะครับเดี๋ยวจะตาย 그래서 다음에 대를 계속 잇기 위해서 에서를 축복하기로 마음먹었습니다. อีสานคิดว่าไงครับก่อนที่จะตายจำเป็นต้องไวยพรเอสาว 근데 이삭 부부의 문제는 뭐라 그랬습니까? บางที่พูดไปแล้วอะไรเป็นปัญหาระหว่างอีสานเรเบคคาครับ 대화가 없다는 것이죠. ไม่มีการคุยกัน 그래서 대화하지 않았습니다. ไม่คุย 혼자 결정했습니다. ตัดสินด้วยตัวเอง 그리고 혼자 에서를 แล้ว 불렀습니다. ก็เรียกเอสาว 그리고 에서한테 와서 사냥을 해오면 내가 먹고는 축복을 이렇게 말을 อี 했습니다. สานสั่งให้เอสาวไปล่าสัตว์แล้วก็เตรียมอาหารให้ตัวเขากินอร่อย 이 내용을 리브가는 어떻게 알았습니까? เรเบคคารู้ได้อย่าง 5절에 보니까 บทที่27ข้อ5ครับ 이삭이 그의 아들 에서에게 말할 때에 리브가가 들었더니 이렇게 말합니다. นางเรเบคคาฟังอยู่ 그러니까 정식으로 남편한테 얘기를 들은 게 ไม่ 아니라 ได้ฟังจากสามีโดยตรงครับ 이삭이 에서에게 말하는 내용을 สิ่งที่อีสานพูดกับเอสาว 옆에서 엿들은 것이죠. เ
อย่างนี้ใช่ไหมครับแอบฟัง 사모님 어떻게 생각하세요? ภรรยาคิดอย่างไรครับแอบฟังดีไหม 남편이 가정에서 중요한 일을 결정할 때 아내에게 직접 얘기하지 않고 그걸 혼자 일을 하는 동안에 옆에서 엿들어요. สามีของเราใช่ไหมครับเรื่องใหญ่ๆด้วยตนเองไม่คุยไม่ถามกับภรรยาแต่ภรรยาแอบฟัง 이삭과 리브가도 다 믿음이 있었습니다. พูดไปแล้วใช่ไหมทั้งอิสระและเรเบคามีความเชื่อในพระเยซู 서로를 사랑했습니다. รักกันจริง 근데 뭐가 없었냐면 대화가 แต่ 없었어요. ขาดสิ่งหนึ่งคืออะไรครับไม่มีการคุย 여기에 대해서 리브가 어떻게 반응을 เร 했습니까? เบคาตอบสนองกับเรื่องนี้อย่างไรครับ 리브가도 이삭에게 말하지 않았습니다. เรเบคาก็ไม่ถามสามี 어떻게 했냐면은 야곱을 에서로 꾸몄습니다. เรเบคาทำตัวยาโคบเป็นเหมือนใครเอสาว 그 남편을 속이고 หลอกสามี 야곱이 축복받게 만들었어요. ให้ยาโคบได้รับพร 그런데 리브가가 이렇게 하게 된 이유가 있었습니다. มีสาเหตุที่เรเบคาทำอย่างนั้น 오래전에 뱃속에서 아이들이 다툴 때에 เมื่อเขาตั้งครรภ์ใช่ไหมครับ 하나님이 에서보다는 야곱을 축복하겠다는 약속을 하셨기 พระ 때문에 เจ้าสัญญากับเรเบคาว่าไงครับพี่จะรับใช้น้อง 그래서 사모님은 이 믿음을 가지고 남편이 잘못됐다고 생각했고 เรเบคาคิดว่าไงครับสามีทำไม่ถูก 남편하고 의논하지 않고 맞아요. 야곱을 그렇죠. 축복받게 만들었습니다. แล้วก็นะครับให้ยาโคบมารับพรตามที่พระเจ้าเคยตรัส 이것이 어떤 결과를 가져왔습니까? ผลอย่างไรครับ 에서의 마음속에 분노를 가지고 ทำ 와서 ไมเอสาวมีความโกรธใช่ไหมครับ 아버지가 돌아가시는 내가 동생을 죽이겠다 이렇게 เอ 마음먹고 สาวตั้งใจว่าไงพอคุณพ่อเสียชีวิตปุ๊บฉันจะฆ่าน้องแน่นอน 이것 때문에 야곱은 21년 동안 형을 피해서 도망가 ทุ 있었고 กวัยเรื่องนั้นใช่ไหมครับยาโคบหลบหนีจากเอสาวนานเท่าไหร่20 หรือ 21 ปี 형제는 21년 동안 원수처럼 지내다가 พี่น้องนั้นน่ะไม่ได้เจอกันนาน 21 ปี 야곱은 이 형을 만나기 위해서 황태뼈가 부러지는 그런 고생을 하고야 형을 ก่อนที่ยา 만나고 โคบพบพี่ชายคือเอสาวใช่ไหมครับเขาลาถูกตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ต้นใช่ไหม 그리고 리브가는 야곱의 얼굴을 다시는 보지 못하고 죽었습니다. เรเบคาไม่ได้พบยาโคบอีกแล้วเสียชีวิตไป 이 모든 것들의 원인은 어디서부터 생겼습니까? เรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานั้นเริ่มจากที่ไหนครับ 부부가 대화하지 않았기 때문입니다. สามีภรรยาไม่ได้คุยกัน 자, 이게 강해설입니다. นี่คือแบบอธิบายจะเราฟังเข้าใจเนาะ 다섯 가지 요소만 제가 핵심적으로 말씀을 드렸는데 ข้าพเจ้าใช่ไหมครับเน้นกับน้ำปัจจัย5ประการใช่ไหมครับ 이런 내용을 찾아서 설교문으로 꾸민다. เราหาสิ่งเหล่านี้แล้วก็นะครับเขียนคำเทศนา 성도들에게 이 문제를 설교하는 겁니다. เราเอาเรื่องนี้เทศนาให้พี่น้องฟัง 실제로 교회 안에 그런 문제들이 많이 있습니다. จริงๆแล้วนะครับมีปัญหาคล้ายกันกับครอบครัวอิสราเอลค่ะ 부부가 이품도 좋고 เราดูนะครับทั้งสามีภรรยามีบุคลิกภาพดี 신앙도 มี 좋고 ความเชื่อดี 서로를 아끼고 사는 แล้ 만남. วก็รักกันเอ็นดูกัน 근데 이상하게 부부 대화를 하지 않아요. แต่น่าแปลกนะครับไม่ยอมคุยกัน 그러다가 계속 엇박자가 나는 겁니다. แล้วก็นะครับเข้าใจผิดกันบ่อย 그래서 이 대화하지 않는 것 때문에 생각하는 심각한 문제들이 교회 안에 얼마나 ใน 많은지. ที่สุดเกิดปัญหาในครอบครัวก็ดีในคริสตจักรก็ดี 제가 이 본문을 가지고 이렇게 설교하는 동안에 ขณะที่ข้าพเจ้านะครับใช้ข้อพระคัมภีร์แล้วก็เตรียมคำเทศนาเอง 물론 저 자신에게도 은혜를 받았고 ข้าพเจ้าเองก็รับพระพร 저도 이것 때문에 아내와 늘 대화하려고 노력을 하고 있었고 ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าพยายามที่จะคุยกับสามี 부부 ภร 대화가 รยา 얼마나 중요한 말을 알고 ข้าพเจ้า 노력을 รู้ 하고 ว่า 있습니다. ครับจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการสนทนาระหว่างสามีภรรยา 그리고 이걸 교인들에게 설교를 하면서 แล้วเอาเรื่องนี้เทศนาต่อหน้าพี่น้อง 교인들의 문제를 상담해 주려는 것입니다. ข้าพเจ้าเริ่มนะครับให้คำปรึกษาแก่พี่น้องที่มีปัญหาเพราะไม่ได้คุยกัน 성도들은 이제 이 설교를 듣는 동안에 ขณะที่พี่น้องมาฟังคำเทศนาจากโสโล 자기들의 부부관계와 그 가정의 문제를 스스로 진단하게 되고 เขาเรามักจะนะครับพิจารณาว่าอะไรเป็นปัญหาในชีวิต 성경적인 시각을 가지고 우리 부부와 가정의 문제가 무엇인가를 진단합니다. เขาก็เลยนะครับตรวจได้ว่าอะไรเป็นปัญหาในชีวิตของเรา 그리고
부부녀의 문제가 해결되는 것입니다. เขาเราแก้ปัญหากันว่าตั้งแต่นั้นมาเขาเราเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น 이렇게 설교를 하게 되면 ถ้าเราเทศนาอย่างนี้ 이삭과 리브가의 옛날 이야기가 아니라 ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเก่าของอิสราเอลคา 오늘 지금 나에게 필요한 말씀으로 다가오게 เป็น 됩니다. พระวจนะในปัจจุบันของเรา 예, 성경이 죽어있는 옛날 이야기가 아니라 ไม่ใช่นะครับเรื่องเก่า 지금도 살아서 우리에게 여전히 유명한 ๆเป็นพระวจนะที่ 사랑. มีชีวิตในชีวิตของเราปัจจุบันได้ 이게 강의 설교인 นี่ 것입니다. คือนะครับเทศนาแบบอธิบาย 자, 그 밑에 강의 설교가 아닌 것까지 좀 말씀드려보겠습니다. 네, 알겠습니다. 네, 네. เลยเวลา2 นาทีก็เลยให้อีก 배가 고프십니다. ที่เราหิวข้าวนั้นเราทำใจใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้าไป2 โมงนะครับเจอกันโอเค 수고하셨습니다.